เคยรู้สึกเหมือนกำลังจมน้ำไหมครับไม่ใช่น้ำในสระหรือในทะเลนะแต่เป็นน้ำที่มองไม่เห็นมันคือความรู้สึกหนักอึ้งที่อกข้างซ้ายคือเสียงกระซิบในหัวตอนตีสามคือตัวเลขสีแดงๆที่เราไม่อยากจะเปิดดูใช่ครับผมกำลังพูดถึงนี่สวัสดีครับพบกับผมเหมียวเติมใจในรายการเหมียวเมาส์พอดแคสต์ Better Me พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันครับวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่หนักที่สุดเรื่องหนึ่งในชีวิตของใครหลายคนเรื่องที่ทำให้เรานอนไม่หลับเรื่องที่ทำให้เรายิ้มไม่ออกและที่สำคัญเป็นเรื่องที่เราไม่กล้าบอกใครครับความรู้สึกโดดเดี่ยวมันน่ากลัวนะครับโดยเฉพาะเมื่อคุณกำลังแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่าคนเดียววันนี้ผมอยากจะบอกคุณว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวครับผมไม่ได้จะมาบอกให้คุณไปกู้หนี้ยืมสินเพิ่มไม่ได้จะมาแนะนำกองทุนหรือหุ้นอะไรทั้งนั้นแต่ผมจะมาแชร์3ทางออกฉุกเฉินที่ธนาคารหรือสถาบันการเงินอาจจะไม่เคยบอกคุณเพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขแต่มันคือเรื่องของวิธีคิดและการลงมือทำในมุมที่แตกต่างออกไปเป็นทางออกสำหรับคนที่รู้สึกว่าทางมันตันไปหมดแล้วจริงๆถ้าคุณคือคนหนึ่งที่กำลังรู้สึกแบบนั้นฟังให้จบนะครับ EP นี้อาจจะเป็นแสงสว่างดวงแรกที่คุณตามหามานานก็ได้ก่อนที่เราจะไปดู3ทางออกนั้นผมอยากชวนคุยกันก่อนว่าทำไมเรื่องนี้ถึงกลายเป็นความลับที่เราต้องเก็บไว้คนเดียวคำตอบมันซับซ้อนกว่าแค่คำว่าอายนะครับแต่มันคือความกลัวที่ฝังรากลึกอยู่ข้างในกลัวการถูกตัดสิน fear of judgment เรากลัวสายตาของคนรอบข้างกลัวพ่อแม่จะผิดหวังกลัวเพื่อนจะมองว่าเราล้มเหลวไม่ได้เรื่องกลัวคนรักจะหมดความเชื่อมั่นในตัวเราคำว่าเป็นหนี้มันเหมือนเป็นตราประทับว่าเราบริหารชีวิตพลาดซึ่งมันไม่จริงเสมอไปเลยนะครับกลัวการสูญเสียตัวตน the fear of losing identity หลายคนสร้างตัวตนจากความสำเร็จภายนอกมีรถดีๆใช้มีของแบรนด์เนมมีไลฟ์สไตล์ที่ดูดีการยอมรับว่าฉันมีหนี้มันเหมือนการทุบทำลายภาพลักษณ์ที่เราสร้างมากับมือมันเจ็บปวดครับความเข้าใจผิดว่าต้องสู้คนเดียว The myth of the lone warrior สังคมสอนให้เราเข้มแข็งพึ่งพาตัวเองจนบางครั้งเราเผลอคิดไปว่าการขอความช่วยเหลือคือความอ่อนแอเราเลยเลือกที่จะแบกมันไว้คนเดียวเงียบๆทั้งที่จริงๆแล้วการยอมรับว่าเราต้องการความช่วยเหลือต่างหากคือความกล้าหาญที่สุดครับเมื่อเราเข้าใจที่มาของความกลัวเหล่านี้เราจะเริ่มเห็นครับว่ากำแพงที่สูงที่สุดมันไม่ได้อยู่ข้างนอกแต่มันอยู่ข้างในใจเราเองและวันนี้เราจะมาเริ่มทุบกำแพงก้อนแรกไปพร้อมๆกันครับเอาละครับมาถึงไฮไลท์ของเรากันแล้ว3ทางออกฉบับเหมียวเมาส์ที่ผมกลั่นกรองมาแล้วว่ามันทรงพลังและสร้างการเปลี่ยนแปลงจากภายในได้จริงทางออกที่1เปลี่ยนสถานะจากเหยื่อเป็นนักสืบหนี้ The Debt Detective ทางออกแรกนี้ทรงพลังที่สุดในการเปลี่ยน mindset ครับหยุดมองตัวเองเป็นเหยื่อของหนี้สินที่ถูกไล่ล่าแต่จงสวมบทบาทเป็นนักสืบที่กำลังจะเข้าไปสืบสวนคดีที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของคุณเองคดีหนี้สินของตัวคุณเองธนาคารจะบอกให้คุณจ่ายขั้นต่ำจ่ายตามดิวแต่นักสืบหนี้จะทำมากกว่านั้นครับงานของคุณคือรวบรวมพยานหลักฐานไม่ใช่แค่รู้ว่ามีหนี้เท่าไหร่แต่ต้องรู้ให้ลึกปริ้นรายการหนี้ทั้งหมดออกมาครับบัตรเครดิตทุกใบสินเชื่อส่วนบุคคลทุกก้อนหนี้รถหนี้บ้านหนี้นอกระบบเอามากองตรงหน้าให้หมดชันสูตรข้อมูลสืบให้รู้ว่าหนี้แต่ละก้อนดอกเบี้ยเท่าไหร่อันนี้สำคัญมากนะครับตัวไหนคือดอกเบี้ยมหาโหดที่กำลังดูดเลือดคุณอยู่ทุกวันยอดหนี้ที่แท้จริงคือเท่าไหร่เจ้าหนี้คือใครเบอร์โทรติดต่อคืออะไรที่มาของหนี้แต่ละก้อนคืออะไรข้อนี้คือการสืบสวนจิตใจตัวเองครับมันเกิดจากความจำเป็นจริงๆหรือเกิดจากความต้องการชั่ววูบการเข้าใจที่มาจะป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำการทำสิ่งนี้
มันจะเปลี่ยนความรู้สึกคุณจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับจากความกลัวที่มองไม่เห็นตัวตนมันจะกลายเป็นข้อมูลที่จับต้องได้คุณจะเห็นภาพรวมทั้งหมดเห็นจุดอ่อนของศัตรูดอกเบี้ยและที่สำคัญที่สุดคุณจะเปลี่ยนจากคนที่วิ่งหนีมาเป็นคนที่วางแผนจู่โจมครับนี่คือการดึงอำนาจกลับมาอยู่ในมือเราอีกครั้งทางออกที่ 2สร้างกองทัพพันธมิตรเฉพาะกิจธนาคารมีเจ้าหน้าที่ไว้เจรจาเรื่องหนี้กับคุณแต่คุณล่ะครับมีใครทางออกที่ 2คือเลิกสู้คนเดียวครับแล้วสร้างกองทัพพันธมิตรเฉพาะกิจของคุณขึ้นมากองทัพนี้ไม่ได้หมายถึงการไปยืมเงินคนอื่นเพิ่มนะครับแต่คือการระดมทรัพยากรที่ไม่ใช่ตัวเงินจากคนรอบข้างที่คุณไว้ใจที่สุดซึ่งประกอบด้วย3ตำแหน่งสำคัญครับตำแหน่งผู้รับฟังแห่งชาติ The Chief Listening Officer หาใครสักคนแค่คนเดียวจริงๆที่คุณไว้ใจอาจจะเป็นเพื่อนสนิทพี่น้องหรือคนรักนัดเจอแล้วบอกเขาว่าเรามีเรื่องไม่สบายใจอยากจะเล่าให้ฟังขอแค่ฟังเราเฉยๆได้ไหมยังไม่ต้องแนะนำอะไรการได้พูดสิ่งที่อัดอั้นออกมามันคือการปลดปล่อยความกดดันมหาศาลออกจากใจครับมันคือการทลายกำแพงความโดดเดี่ยวนี่คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดตำแหน่งกุนซือสมงเพชร The Diamond Strategist คนนี้ไม่จำเป็นต้องรวยนะครับแต่ต้องเป็นคนมีสติมีเหตุผลอาจจะเป็นรุ่นพี่ที่ทำงานที่คุณนับถือผู้ใหญ่ที่คุณเคารพหรือคนที่เคยผ่านวิกฤตมาก่อนหน้าที่ของเขาคือการช่วยให้คุณมองปัญหาจากมุมของคนนอกช่วยให้คุณจัดลำดับความสำคัญช่วยเบรกเวลาที่คุณกำลังจะตัดสินใจพลาดไม่ใช่การให้เงินครับแต่คือการให้ปัญญาและมุมมองและคู่หูเสริมพลัง The Synergy Partner มองหาคนใกล้ตัวที่มีทักษะที่จะช่วยเหลือคุณได้เช่นเพื่อนที่เก่งทำอาหารอาจจะชวนกันทำข้าวกล่องขายตอนกลางวันเพื่อนที่เก่งกราฟิกส์อาจจะช่วยคุณออกแบบโลโก้สำหรับรับงานเสริมเล็กๆน้อยๆมันคือการสร้างรายได้ฉุกเฉินจากคอนเน็กชันที่เรามีอยู่แล้วโดยไม่ต้องลงทุนเพิ่มเห็นไหมครับคุณไม่ได้ตัวคนเดียวบนโลกใบนี้การเปิดปากขอความช่วยเหลือที่ถูกต้องไม่ใช่การขอเงินแต่มันคือการขอยืมพลังใจขอยืมสมองและขอยืมแรงใจเพื่อสร้างกองทัพที่พร้อมจะสู้ไปกับคุณทางออกที่ 3เปิดท้ายขายสกิลไม่ใช่ขายของ The Skill Garage Sale เวลาเราช็อตเรามักจะนึกถึงการขายของที่เรามีใช่ไหมครับขายกระเป๋าขายนาฬิกาแต่วันนี้ผมอยากให้คุณมองลึกไปกว่านั้นครับทางออกที่ 3คือการเปิดท้ายขายสกิลครับผมเชื่อว่าทุกคนมีความสามารถบางอย่างที่คนอื่นไม่มีและทักษะเหล่านั้นมีมูลค่าครับธนาคารบอกให้คุณหารายได้เพิ่มแต่เขาไม่ได้บอกว่าจากที่ไหนคำตอบมันซ่อนอยู่ในตัวคุณเองครับลองถามตัวเองดูคุณทำอาหารอร่อยไหมรับทำอาหารกล่องเล็กๆน้อยๆก็ได้คุณเขียนเก่งไหมรับจ้างเขียนบทความสั้นๆก็ได้คุณพูดภาษาอังกฤษได้คล่องหรือเปล่ารับสอนพิเศษออนไลน์ชั่วโมงละไม่กี่ร้อยก็ยังดีคุณจัดบ้านเก่งไหมรับจ้างจัดตู้กระเป๋าจัดตู้เสื้อผ้าจัดห้องคุณใช้โปรแกรม Excel เก่งมากไหมรับทำตารางสรุปข้อมูลสิ่งเหล่านี้คือทักษะที่หลายคนยอมจ่ายเงินเพื่อแลกกับเวลาและความสะดวกสบายของเขาแพลตฟอร์มอย่าง Fast Work กลุ่มใน Facebook ต่างๆมันคือตลาดนัดให้คุณเอาสกิลไปวางขายได้ทันทีหัวใจสำคัญของข้อนี้คือเงินด่วนจากสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วมันไม่ใช่การสร้างธุรกิจใหญ่โตแต่มันคือการเปลี่ยนทักษะติดตัวให้เป็นเงินสดเพื่อมาโปะแผลที่เลือดกำลังไหลอยู่มันสร้างเงินเล็กๆน้อยๆที่จะต่อลมหายใจให้คุณและที่สำคัญกว่าเงินคือมันจะคืนความรู้สึกมีคุณค่ากลับมาให้คุณอีกครั้งครับผมมีเรื่องหนึ่งอยากจะเล่าให้ฟังเป็นเรื่องของรุ่นพี่คนหนึ่งที่ผมรู้จักผมขอเรียกเขาว่าพี่นนท์นะครับพี่นนท์เป็นกราฟิกดีไซเนอร์ฟรีแลนซ์ที่เก่งมากแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมางานหดหายรายได้เป็นศูนย์แต่รายจ่ายยังเท่าเดิมทั้งค่าผ่อนคอนโดค่าบัตรเครดิตที่เคยใช้หมุนเวียนตอนทำงานมันพอกพูนขึ้นมาจนน่าตกใจจากหลักหมื่นกลายเป็นหลายแสนในเวลาไม่กี่เดือนพี่นนท์เครียดจนเป็นโรคซึมเศร้าไม่กล้าบอกแฟนไม่กล้าบอกที่บ้าน
เก็บตัวเงียบๆรับโทรศัพท์จากธนาคารทุกวันจนกลัวเสียงเรียกเข้าเขาบอกผมว่ารู้สึกเหมือนยืนอยู่ปากเหวทุกวันจนวันหนึ่งเขาตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเขาเริ่มจากทางออกที่หนึ่งเป็นนักสืบหนี้เขาปริ้นทุกอย่างออกมากางเต็มโต๊ะแล้วก็พบว่าหนี้บัตรเครดิตใบหนึ่งดอกเบี้ยวิ่งโหดที่สุดเขาตัดสินใจโทรไปที่ธนาคารนั้นไม่ใช่เพื่อขอร้องแต่เพื่อขอข้อมูลและเพื่อขอเจรจาเปลี่ยนเป็นสินเชื่อระยะยาวที่ดอกเบี้ยถูกลงแค่นี้ก็ทำให้เลือดหยุดไหลไปได้เปราะหนึ่งครับต่อมาเขาทำทางออกที่สองสร้างกองทัพพันธมิตรเขาตัดสินใจพูดกับแฟนตรงๆครับแน่นอนว่าแฟนเขาตกใจแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดคือแฟนเขากอดแล้วบอกว่าไม่เป็นไรนะเราจะผ่านมันไปด้วยกันแค่ประโยคเดียวกำแพงในใจพี่นนท์พังทลายลงมาเลยครับเขาได้ผู้รับฟังแห่งชาติกลับคืนมาจากนั้นเขาก็โทรหาเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่ทำงานด้านการตลาดให้มาเป็นกุญสือช่วยวางแผนหางานเสริมและสุดท้ายทางออกที่3เปิดท้ายขายสกิลนอกจากงานกราฟิกหลัดเพื่อนที่เป็นกุญสือแนะนำว่าฝีมือถ่ายรูปมึงก็ดีนี่หว่าพี่นนท์เลยลองโพสต์ในกลุ่มคนรักสัตว์เลี้ยงรับถ่ายรูปน้องหมาน้องแมวตามบ้านในวันเสาร์อาทิตย์ปรากฏว่าผลตอบรับดีเกินคาดครับมันอาจจะไม่ใช่เงินก้อนใหญ่โตแต่เงิน 1,000-2,000 บาทต่อสัปดาห์มันคือค่าข้าวคือค่าเดินทางคือความหวังที่ทำให้เขารู้สึกว่ากูรอดแล้ววันนี้พี่นนท์ยังไม่ได้หมดหนี้นะครับแต่สีหน้าแววตาเขาเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงจากคนที่หมดอาลัยตายอยากเขากลายเป็นคนที่มีเป้าหมายเขามีแผนการรบเขามีกองทัพและเขามีอาวุธก็คือทักษะในมือที่สำคัญที่สุดเขากลับมารู้สึกมีคุณค่าและควบคุมชีวิตตัวเองได้อีกครั้งครับและนั่นก็คือ3ทางออกฉุกเฉินที่ผมอยากจะมอบให้กับทุกคนที่กำลังฟังอยู่ครับเป็นนักสืบเพื่อเปลี่ยนความกลัวให้เป็นข้อมูลสร้างกองทัพเพื่อเปลี่ยนความโดดเดี่ยวให้เป็นพลังขายสกิลเพื่อเปลี่ยนสิ่งที่คุ้นเคยให้เป็นความหวังหัวใจของทุกทางออกที่ผมพูดมามันไม่ใช่แค่เรื่องเงินเลยนะครับแต่มันคือการทวงคืนอำนาจในการควบคุมชีวิตกลับมาเป็นของเราหนี้สินมันอาจจะน่ากลัวเหมือนพายุลูกใหญ่ที่เราควบคุมไม่ได้แต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือทิศทางของเรือที่เราจะบังคับให้มันแล่นไปครับผมอยากจะฝากคำคมที่ผมยึดถือมาตลอดไว้ว่าก้าวแรกอาจจะไม่ได้พาเราออกจากพายุในทันทีแต่มันคือการเปลี่ยนทิศทางที่เรากำลังเดินไปสู่นั่นเองวันนี้ไม่ว่าหนี้ของคุณจะหนักแค่ไหนผมขอแค่คุณเลือกที่จะก้าวแรกครับอาจจะเป็นการหยิบกระดาษปากกามาลิสต์หนี้หรือยกหูโทรศัพท์หาเพื่อนที่คุณไว้ใจที่สุดแค่นั้นก็พอแล้วครับแค่นั้นก็ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วถ้าเรื่องราวและมุมมองในวันนี้เป็นประโยชน์กับคุณหรือคุณคิดว่ามันอาจจะเป็นประโยชน์กับใครสักคนที่คุณรู้จักผมขอแค่2อย่างครับกดแชร์ EP นี้ออกไปครับการแชร์ของคุณอาจจะเป็นการโยนห่วงชูชีพไปให้ใครบางคนที่กำลังจะจมน้ำโดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้กดติดตามหรือ Subscribe ช่องเหมียวเมาส์ Podcast Better Me เอาไว้เพื่อที่เราจะได้มาพบกันมาเติมพลังใจและพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไปด้วยกันในทุกสัปดาห์ครับสำหรับใครที่มีประสบการณ์หรืออยากจะส่งกำลังใจให้เพื่อนๆที่กำลังฟังอยู่คอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้ได้เลยนะครับทุกข้อความของคุณมีความหมายเสมอวันนี้ผมเหมียวเติมใจและรายการเหมียวเมาส์ Podcast Better Me ต้องลาไปก่อนขอให้ทุกคนมีวันที่เข้มแข็งนะครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับจำไว้นะครับคุณไม่ได้อยู่คนเดียวผมอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจให้เสมอครับ